วัสดีตอนเช้าลดรอยร้าวในใจผู้คนต่างยิ้มและไม่แชร์ความห่วงใยให้แก่กันให้วันนี้เธอสุขสันต์ให้แข็งแรงกว่าทุกวันทุกปัญหาเรื่องร้อยพันขอให้ผ่านไปด้วยดีดอกไม้บานชูช่อล้อกับแสงทองน้องร้องเพลง